วันนี้จะไปไหนครับวันนี้เราจะไปบ้านย่ากันครับดูดิรถมันคันเล็กหรือเปล่าไม่รู้ดูของเต็มจะมีที่นั่งดูลูกเราคิดลูกก็เต็มมีลูกแต่ละทีหลังคายังเต็มเลยหลังคาข้างในข้างนอกบอกไม่มีจอดรับไปหาย่าครับวันนี้ตกนะไปหาย่าครับ อยากไปจะแย่แล้วเอาร้องเพลงกอไก่ค่ะร้องเพลงเหรอเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาไปเดี๋ยวพ่อปิดบ้านกันไปเลยจะลองคลิปในยูทูบเหรอพี่วิวไม่ดูเหรอไม่ดูไม่ติดตามเนาะหนูไม่รู้จักช่องไงนาวีออฟฟิเชียลพี่วิวไปไหนเนี่ยอ้าวมาหัวเราะทำไมไหนนาวีไปไหนครับไปวัดครับเช้านี้พ่อจะพาไปเที่ยวไหนจะเอไปวัดก่อนไปทำบุญก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวน้ำตกเขาสอยดาวไปเราออกตัว
ายวิดีโอไปดูน้ำตกชั้นที่ 1ขึ้นหรอกเนี่ยมันอยู่แค่นี้อืม น้องหวีมีน้ำโค้งด้วยอ่ะไม่เสียงอะไรอ่ะไม่เสียงอ่ะ ไปถึงไหน ชั้น 6 โอ้เองเลยเดินเลยถึง 9อ๋อ มันขึ้นไป 3 โมงอะ มันเกือบบ่าย 3แล้ว ถ้า เป็นไงคนเยอะไหม ไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำอะ น้ำก็พอแหลม พอเล่นได้เหรอ พอถ่ายรูป เดี๋ยวไปดูน้ำตกตรงนี้กัน นี่เราไปแล้วนะ ดูต้นไม้ ใหญ่ปะ เป็นมาเอง อืมโอ้สูงริ้วเลย นี่ต้นไม้ ใช่ ลูกหวีตรงนี้ก็ไปได้ตรงนี้ก็ไปได้วู้วันไหนแล้วนี่มันมีสวนแน่นอนแล้วตรงนี้ก็สวยอยู่เล่นน้ำไม่ค่อยได้สนุกยังไม่ได้เคยเล่นเลย โอ้ทะเลน้ำมันเต็มอยู่ ลูกหวีอย่าลืมพาเรามาที่นี่เลยนะเนี่ยทีนี้ถ้าคุณติดต้องหลงนี่เหนื่อยแน่นอนมันเสียงลงไปมันเสียงว่าเสียงว่าอะไรลูกบอล